พูดถึงเอเลี่ยนในโลกภาพยนตร์ที่ทั้งน่ากลัวและน่าเกรงขาม Predator คือนักล่าจากต่างดาวที่ถูกจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์แต่รู้หรือไม่ว่ากว่าที่ Predator จะกลายเป็นตำนานมันเต็มไปด้วยเบื้องหลังสุดบ้าคลั่งทั้งบทหนังที่ไม่มีใครสนใจการออกแบบชุดที่ต้องแก้ไขใหม่ทั้งหมดและการถ่ายทำในป่าที่เกือบทำให้ทีมงานทอดใจนี่คือเรื่องราวสุดเข้มข้นของการสร้าง Predator ในปี 1987 ที่เต็มไปด้วยความท้าทายแต่กลับกลายเป็นผลงานที่เปลี่ยนโลกภาพยนตร์ไปตลอดกาลสนับสนุนโดยเอลกาโตผมเคยนำเอาไมค์มาแนะนำให้กับครีเอเตอร์หน้าใหม่ไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการบันทึกเสียงคุณภาพดีแต่ว่าตัวไมค์ราคาย่อมเยานั่นก็คือเอลกาโตเวฟนีโอตัวนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีไมค์ที่คุณภาพเสียงชัดขึ้นเข้าไปอีกนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่โปรขึ้นเข้าไปอีกนั่นก็คือไมค์ที่ชื่อว่า Elgato Wave 3 ตัวนี้นะครับผม Elgato Wave 3 เป็นไมค์คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอเหมาะสำหรับการสตรีมบันทึกเสียงหรือประชุมออนไลน์มีฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนและฟังก์ชันคลิปการ์ดที่จะไม่ทำให้เสียงของเรานั้นแตกหรือพีคจนเอาไปใช้งานต่อไม่ได้ครับแถมยังสามารถควบคุมไมค์ตัวนี้ปรับเสียงได้จากตัวมันเองทั้งเสียงรับของไมค์และเสียงมอนิเตอร์ผ่านหูฟังรวมถึงลูกเล่นการควบคุมเสียงอีกมากมายผ่านซอฟต์แวร์ Wavelink รองรับการใช้งานแบบ Plug and Play ติดตั้งง่ายแค่เสียบเข้าเครื่องก็สามารถใช้งานได้เลยคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะฮะก็ลองฟังจากคลิปนี้ดูได้นะครับเพราะว่าทั้งคลิปผมใช้ Elgato Wave 3 ในการบันทึกเสียงทั้งหมดครับถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้โดยการกดปุ่มสินค้าที่ขึ้นตรงหน้าจอในคลิปนี้ได้เลยครับหรือว่าในรายละเอียดด้านล่างนะครับผมในยุคสมัย 70-80 เรียกได้ว่าเป็นยุคทองแห่งหนังแอคชั่นบ้าระห่ำที่เน้นพระเอกกล้ามโตซึ่งมี2นักแสดงที่เป็นไอคอนแห่งยุคนี้ไม่ว่าพวกเขาอยู่เรื่องไหนก็พาคนเข้ามาดูได้อย่างแน่นอนรายแรกก็คือซิลเวสเตอร์ สตาลโลนที่มีบทบาทโดดเด่นในภาพยนตร์ First Blood หรือที่เรารู้จักกันว่าแรมโบ้รวมถึงการรับบทเป็นนักมวยอย่างร็อกกี้ซึ่งทั้ง2เรื่องก็มีภาคต่อกันออกมาหลายภาคที่สตอลโลนอายุอานามปานนี้แล้วเขาก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆเหมือนจะไม่มีวันจบครับ It's over. Nothing is over. Nothing. รายที่2ก็คืออาร์โนลด์ ชวาร์ซเนกเกอร์ดาวรุ่งพุ่งแรงผู้ชนะรางวัลมิสเตอร์ยูนิเวิร์สตั้งแต่อายุ20ครับเขาเริ่มสร้างชื่อเสียงแจ้งเกิดจากการเล่นภาพยนตร์โคนัน เดอะ บาร์เบเรียนแล้วต่อมาก็คือเทอร์มินาเตอร์ I'll be back. หากภาพยนตร์เรื่องไหนมีพวกเขามาอยู่ในเรื่องการโปรโมทก็แทบจะเทไปหา2ซูเปอร์สตาร์2คนนี้ให้โดดเด่นกว่าชื่อหนังของเรื่องซะอีกครับแต่ช่วงปลายยุคนั้นภาพยนตร์แอคชั่นจะเริ่มซ้ำซากจำเจไปแล้วบางทีพวกเขาก็ต้องการอะไรมากระตุ้นให้คนดูได้เจออะไรกับใหม่ๆบ้างในปี 1983 2 พี่น้องจิมกับจอห์น โทมัสอยากจะลองเขียนบทภาพยนตร์แอคชั่นของตัวเองเพื่อไปนำเสนอกับค่ายหนังครับโดยแรงกระตุ้นของพวกเขามาจากการที่เพื่อนบ้านข้างออฟฟิศอย่างผู้เขียนบทเออร์เนสต์ ทอมสันได้รับรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเรื่อง On Golden Pond ในปี 1981 ถึงแม้ทอมสันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งคู่แต่ก็จะมีบางสิ่งที่ทอมสันอิจฉา2 พี่น้องนี้ครับเพราะออฟฟิศของพวกเขาอยู่ริมชายหาดขณะที่ออฟฟิศของทอมสันนั้นจะอยู่บนตึกสูงวันหนึ่งเขาเดินลงมาหาทั้งคู่และบอกว่าผมอิจฉาพวกคุณจังเลยที่ได้ทำงานริมชายหาดจิม โทมัสเป็นคนที่เริ่มอยากจะเขียนบทขึ้นมาก่อนครับโดยส่วนหนึ่งก็อยากจะให้จอห์นใช้เวลาพักฟื้นจากอาการเจ็บหลังโดยการหาอะไรสักอย่างทำเพื่อฆ่าเวลาจึงชักชวนเขามาร่างบทด้วยกันซึ่งใช้เวลาราวๆ3 เดือนในการคิดโครงเรื่องแนวคิดดั้งเดิมคือคำถามที่ว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามนุษย์ถูกนักล่ามือสมัครเล่นจากดาวดวงอื่นมาล่าพวกเราบ้างแบบเดียวกับที่มนุษย์นั้นออกล่าสัตว์ใหญ่ในแอฟริกาเบื้องต้นพวกเขาอยากจะสร้างกลุ่มนักล่าต่างดาวกลุ่มใหญ่ที่จะลงมายังโลกและแยกตัวกันไปล่าสัตว์อันตรายหลากหลายชนิดแต่พวกเขาก็เปลี่ยนใจครับเพราะคิดว่าบทมันจะซับซ้อนเกินไป
จึงเริ่มตีวงแคบเข้ามาหน่อยให้กลุ่มพาราดอนแห่งนักล่านั้นเหลือเพียงแค่นักล่าเพียงตัวเดียวโดยมันจะออกฆ่าสิ่งที่อันตรายที่สุดบนโลกนั่นก็คือมนุษย์คำถามต่อมาแล้วมนุษย์ที่อันตรายที่สุดบนโลกคือจำพวกไหนคำตอบก็คือพวกมนุษย์ทหารในสนามรบที่ติดอาวุธยุทโธปกรณ์อันทันสมัยที่สุดประจวบเหมาะกับในช่วงปี 80 เป็นช่วงที่อเมริกานั้นมักส่งทหารไปทำภารกิจในป่าอเมริกากลางมากพวกเขาจึงคิดว่าจะใช้สถานการณ์ในปัจจุบันตอนนั้นเป็นที่ตั้งของเรื่องราวที่พวกเขาเขียนคือเกิดขึ้นในป่าแถบอเมริกากลางครับตอนที่คิดชื่อเรื่องสองพี่น้องนึกถึงเรื่องราววัยเด็กที่แม่มักจะเล่าให้ฟังพร้อมกับผนวกเอาแรงบันดาลใจจากชื่อตำแหน่งยศที่อยู่ในวรรณกรรมคลาสสิก Heart of Darkness ของโจเซฟคอนลาดมาตั้งเป็นชื่อเรื่องซึ่งชื่อนั้นก็มีชื่อว่า Hunter บทเสร็จในช่วงปลายปี 1983 พวกเขาจึงเริ่มมองหาสตูดิโอเพื่อนำเสนอบทให้แต่เนื่องจากที่ทั้งสองเป็นทีมเขียนบทที่หน้าใหม่มากๆครับไม่มีทั้งตัวแทนหรือเส้นสายที่อยู่ในวงการเลยจึงยากมากที่จะเข้าถึงตัวโปรดิวเซอร์หรือทีมบริหารค่ายหนังใหญ่ๆได้จึงต้องใช้วิธีร่อนจดหมายเพื่อเสนอขายบทให้กับทางค่ายแต่ไม่ว่าเขาจะส่งจดหมายไปให้ค่ายไหนบทของพวกเขาก็ถูกปฏิเสธหมดครับแต่พวกเขายังโชคดีที่พอมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายอ่านบทของทาง 20th Century Fox ทั้งคู่จึงลองส่งบทนี้ให้กับคนคนนั้นคราวนี้ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายแต่พวกเขาก็หวังว่าโชคจะเข้าข้างพวกเขาแน่นอนว่าโชคอยู่ข้างพวกเขาครับการส่งบทรอบนี้ดันอยู่ในช่วงที่ 20th Century Fox กำลังถ่ายเลือดนำคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารจากรุ่นเก่ายกชุดเลยซึ่งชุดใหม่นี้นำโดยลอเรนซ์ กอร์ดอนพวกเขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาพิจารณาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ส่งบทนี้แทรกลอดผ่านช่องประตูของผู้ช่วยกอร์ดอนที่ชื่อว่าไมเคิล เลวีซึ่งเมื่อได้ลองเปิดอ่านดูก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากจึงส่งบทต่อให้กับกอร์ดอนตอนที่อ่านนั้นเขาก็ได้นึกภาพของพระเอกคนหนึ่งที่เหมาะจะมารับบทนำในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นก็คืออาร์โนลด์ ชวาร์ซเนกเกอร์เมื่อพระเอกกล้ามโตได้อ่านบทเขาก็ดูจะสนใจและอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับหนังฮันเตอร์มากๆจึงติดต่อไปหาจอห์น เดวิสเพื่อนทีมโปรดิวเซอร์ที่ Fox บอกว่านายต้องมาทำเรื่องนี้นะและช่วยนัดทีมเขียนบทมาประชุมหน่อยได้ไหมภายในวันนี้เลยจอห์นถามว่าได้สิให้ไปเจอกันที่ไหนดีอาโนพูดขึ้นมาบ้านพ่อนายเป็นไงเดี๋ยวเราประชุมกันในห้องซาวน่าไอน้ำเดวิดจึงติดต่อไปหาสองพี่น้องโทมัสให้มายังบ้านเขาและเตรียมชุดคลุมอาบน้ำมาด้วยเมื่อมาถึงทีมงานได้พูดคุยกันในห้องอบไอน้ำซึ่งอาโนจริงจังมากเขาถามว่าตัวละครที่เขาเล่นนั้นจะเป็นคนแบบไหนคำตอบที่สองพี่น้องให้ก็คือพวกเขาชอบหนังล่าสุดของอาโนมากที่ชื่อว่าคอมมานโดแต่เรื่องนี้อาโนจะเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่สถานการณ์จะบังคับให้เขามาต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวที่ได้เปรียบทุกรูปแบบในตอนที่คุณใกล้จะตายคุณจะคลานออกมาจากบ่อโคลนแบบไร้อาวุธมีแต่ตัวเปล่าๆเท่านั้นซึ่งนั่นจะเป็นช่วงเวลาแห่งฮีโร่เพราะพระเอกของเราจะได้รู้ว่าโคลนสามารถบดบังการมองเห็นจากพวกต่างดาวได้แล้วมันจะทำให้เกิดความหวังขึ้นมาที่เขานั้นอยากจะลุกขึ้นสู้เพื่อเอาชนะเจ้าต่างดาวนี้ครับ Look me in the eye and see what's going on in there when you turn it นั่นเองทำให้อาโนตกลงรับบทนำเรื่องนี้ You and meสองพี่น้องโทมัสบอกว่าการที่เขาไม่มีตัวแทนมาช่วยขายหนังหรือรู้จักโปรดิวเซอร์มาช่วยดันหนังเลยแต่การที่ได้ถูกซื้อสิทธิ์บทหนังแบบนี้เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเพราะในยุคนั้นไม่บ่อยนักที่จะมีบทจากนักเขียนโนเนมไม่มีเส้นสายในวงการและได้รับความสนใจจากผู้บริหารสตูดิโอและดาราซุปเปอร์สตาร์แห่งยุคจอห์น เดวิสก็เป็นคนหนึ่งที่สำคัญมากกับโปรเจกต์นี้ครับโดยนี่ก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เขาได้อำนวยการสร้างเขามักจะพูดเสมอว่าคนในวงการที่เขาสนิทคนแรกก็คืออาโนซึ่งทั้งสองก็พยายามช่วยกันนำเอาบทฮันเตอร์มาปั้นให้เป็นหนังให้ได้และคนที่ช่วยทำให้มันเป็นจริงก็คือโปรดิวเซอร์อย่างโจเอล ซิลเวอร์ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากลอเรนซ์ กอร์ดอนให้มาควบคุมดูแลโปรเจกต์ Check the mic and make sure it sound right, boys.
โจเอล ซิลเวอร์คือโปรดิวเซอร์ที่เก่งมากๆคนหนึ่งเขามีส่วนร่วมในภาพยนตร์อย่าง The Warriors ในปี 1979 ให้กับ Walter Hill ผู้กำกับและผู้ร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เอเลี่ยนนอกจากนี้โจเอล ซิลเวอร์ยังช่วยกันสร้างภาพยนตร์คู่หูตำรวจ 48 Hours และล่าสุดคือการทำภาพยนตร์คอมมานโดที่นำแสดงโดยอาโนให้เป็นหนังแอคชั่นบ้าระห่ำสุดมันอีกต่างหากซิลเวอร์ได้อ่านบทและพบว่านี่ไม่ใช่หนังแอคชั่นธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานระหว่างหนังแอคชั่นทหารตะลุยกองโจรที่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนโทนไปเป็นหนังสยองขวัญก่อนจะปิดท้ายด้วยกลายเป็นภาพยนตร์ไซไฟมันเป็นอะไรที่ใหม่มากในยุคนั้นในการหาผู้กำกับที่ใช่ลอเรนซ์ กอร์ดอนเคยคิดอยากจะให้คนมีประสบการณ์และมีสไตล์เฉพาะตัวอย่างโรเจอร์ คอร์แมนมากำกับแต่จอห์น เดวิสไม่คิดอย่างนั้นครับโปรเจกต์ฮันเตอร์ต้องการผู้กำกับรุ่นใหม่ที่เปิดกว้างต่อไอเดียเพื่อไม่ให้สไตล์ของผู้กำกับโดดเด่นกว่าตัวหนังบังเอิญว่าเขาได้ไปชมภาพยนตร์เรื่อง Nomad ของจอห์น แมคเทียร์แนนซึ่งเป็นภาพยนตร์ดัดแปลงจากนิยายสยองขวัญถึงแม้ตัวหนังจะไม่ได้มีผลตอบรับที่ดีจากผู้ชมแต่เมื่อพิจารณาจากการเล่าเรื่องโทนภาพของหนังแมคเทียร์แนนมีศักยภาพมากๆเขาน่าจะหยิบเอาฮันเตอร์ไปต่อยอดได้ดีเลยล่ะเดวิสได้ชวนลอเรนซ์ กอร์ดอนกับอาโนมานั่งดูโนแมดด้วยกันในห้องฉายหนังเมื่อชมเสร็จพวกเขาก็เห็นพ้องต้องกันว่าแมคเทียร์แนนเนี่ยแหละคือคนที่ใช่สำหรับฮันเตอร์บทได้ถูกส่งไปให้แมคเทียร์แนนอ่านเขาบอกว่ามันบันเทิงมากอยากทำให้มันเป็นหนังป๊อปคอร์นเอนเตอร์เทนคนดูบ้าระห่ำแบบหนังคลาสสิกสมัยก่อนเป็นเรื่องปกตินะครับในการสร้างภาพยนตร์มันไม่ค่อยมีหรอกที่บทร่างแรกจะถูกเขียนเสร็จแล้วสามารถนำไปถ่ายทำได้ทันทีทีมงานจึงต้องช่วยกันกราวบทให้ออกมาดีที่สุดในส่วนของนักล่าในเรื่องพวกเขานึกภาพในหัวว่ามันจะแฝงกายในป่าจะไม่มีใครได้เห็นตัวของมันจนกระทั่งตอนจบของหนังเราจะเห็นเพียงเลือดสีส้มของพวกมันเพื่อสร้างความน่าสงสัยในรูปลักษณ์ของตัวเอเลี่ยนฟังไม่ผิดหรอกครับเลือดสีส้มจริงๆมันสามารถพรางตัวด้วยเทคโนโลยีต่างดาวที่ทำให้มนุษย์แทบจะมองไม่เห็นพวกมันจากนั้นพวกเขาก็ออกแบบพื้นเพของนักล่าว่าพวกมันนั้นจะมีวัฒนธรรมนักรบอันยาวนานไม่ได้มาออกล่าเพื่อความสนุกแบบมนุษย์แต่มันทำเพื่อเกียรติเพื่อยศตามขนบธรรมเนียมในการดำรงอยู่ในสังคมแห่งการล่าพวกมันจึงมีความสามารถสะกดรอยด้วยเครื่องตรวจจับความร้อนซึ่งในบทจะมีการเล่าเนื้อเรื่องผ่านสายตาของพวกมันที่จ้องมองเหยื่ออยู่แถมยังสามารถลอกเลียนเสียงของมนุษย์เพื่อสร้างกับดักในการล่อเหยื่อมาเชือดด้วยอีกต่างหากระหว่างที่ขัดเกลาบทอยู่นั้นพวกเขาก็พบว่าคำว่าฮันเตอร์ไม่สามารถนำไปใช้ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ได้ระบุครับแต่หลายคนเชื่อว่าเพราะชื่อนี้ไปซ้ำกับทีวีซีรีส์ฮันเตอร์มือปราบปืนโหดในปี 1984 จึงทำให้เปลี่ยนชื่อหนังเป็น Predator แทนระหว่างนี้โจเอล ซิลเวอร์พยายามรวบรวมคนที่คิดว่าเหมาะกับโปรเจกต์ทีมทหารที่ต้องต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวจึงชวนแจ็คกี้ เบิร์สผู้กำกับฝ่ายคัดเลือกนักแสดงมาช่วยเฟ้นหาทีมนี้ขึ้นมาครับแมคเทเนนบอกว่าแจ็คกี้เป็นคนเลือกนักแสดงได้เก่งมากเธอนั้นมีเซนส์ที่อ่านบทแล้วรู้ได้ทันทีว่าเราควรมองหาใครอาโนเองก็ตื่นเต้นที่อยากจะรู้ว่าทีมทหารของเขามีนักแสดงคนไหนบ้างเพราะเขาฝันมาตลอดว่าจะได้เล่นหนังในกลุ่มทหารแบบ7ประจันบานเพราะภาพยนตร์บู๊ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นนั้นมักจะเก่งอยู่คนเดียวฉายเดี่ยวอยู่เสมอมันเป็นอะไรที่เกินจริงไปมากๆคนเดียวจะสู้กับคนเป็นร้อยได้ยังไงกันโดยอาโนจะรับบทเป็นดัชหัวหน้าทหารรับจ้างที่ได้รับการติดต่อจากกองทัพสหรัฐให้ทำภารกิจในป่าอเมริกากลางเขาต้องนำทีมตัวเองร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ CIA ในการเข้าช่วยเหลือตัวประกันให้ออกมาอย่างปลอดภัยจอห์น แมคเทเนนบอกว่าเขาอยากได้นักแสดงที่สามารถยืนคู่กับอาโนแบบที่ไม่โดนมนต์เสน่ห์ของเขาบดบังใครก็ตามที่แสดงได้ดีและมีรูปร่างที่แข็งแกร่งเขานั่งคุยกับแจ็คกี้และลิสต์รายชื่อนักแสดงที่น่าจะเข้าข่ายโดยรายแรกก็คือคาร์ล เวเทอร์นักแสดงจากร็อกกี้ภาพยนตร์ชกมวยชื่อดังซึ่งเขาเล่นประกบกับซิลเวสเตอร์ สตาลโลนโดยคาร์ลนั้นก็มีร่างกายที่กำยำและมีการแสดงที่ดีเยี่ยมโดยเขาจะมารับบทเป็นดิลลอนเจ้าหน้าที่ CIA ตัวแทนของรัฐที่จะร่วมเดินทางไปกับภารกิจ Dylan! You
son of a bitch. แจ็คกี้เสริมอีกว่าสมาชิกในทีมของดัสควรจะมีนักแสดงที่เคยผ่านสงครามหรือการฝึกแบบทหารมาก่อนจึงสนใจเจสซี่เวตทูรานักมวยปล้ำที่เคยมีประสบการณ์เป็นทหารที่สงครามเวียดนามเธออธิบายว่าในตอนที่เสนอบทให้กับจอมฉายาเดอะบอยเวนทูรานี้ได้พูดคุยกับผู้จัดการที่มีอัธยาศัยดีมากๆเพราะแค่อธิบายสิ่งที่พวกเขาสนใจในตัวแจ็คกี้ผู้จัดการคนนั้นก็ตะโกนเสียงหลงขึ้นมาเลยว่างั้นคุณต้องได้เจอเขาเป็นนักมวยปล้ำแถมเป็นทหารที่เวียดนามพูดแค่นี้แจ็คกี้ก็รู้เลยครับว่าเราได้ตัวเจสซี่มาร่วมงานแล้ว Are you ready for pain? Are you ready for suffering? เจสซี่จะมารับบทเป็นเบรนไอหนุ่มปืนกลที่บ้าระห่ำที่สุดในกลุ่มต่อมาคือบิลดุกนักแสดงที่เคยร่วมงานกับอาร์โนในภาพยนตร์คอมมานโดซึ่งทั้งคู่นั้นเข้าขากันมากโจเอลซิลเวอร์จึงชักชวนเขามาร่วมแสดงในบทของแม็ก You scared, motherfucker? Well, you should be, because this green beret's gonna kick your big ass. I ate green berets for breakfast. And right now I'm very hungry. บทถัดไปก็คือพอนโชนายทหารร่างเล็กที่รับบทโดยริชาร์ดชาเวสตอนแรกเขาได้เข้าไปคัดเลือกเล่นบทภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับแต่ไม่ผ่านซึ่งแจ็คกี้นั้นเป็นคนที่ดูแลการคัดเลือกนักแสดงอยู่แต่เธอคิดว่าเขาเหมาะกับบทพอนโชในเรื่องจึงแนะนำให้จอห์นเดวิสมาดูการแสดงละครเวทีของเขาจนทีมงานเห็นตรงกันว่าชาเวสนี่แหละควรมาเป็นพอนโชของเราคนต่อมาคือซันนี่แลนแฮมที่เป็นการแนะนำจากโจเอลซิลเวอร์ว่าให้จ้างอดีตนักแสดงดาราหนังโป๊คนนี้มารับบทเพราะเขามีสายเลือดของเชโรกีกลุ่มชนพื้นเมืองที่เดิมนั้นตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าบทตัวละครที่ชื่อว่าบิลลี่จะมีความเป็นชนพื้นเมืองที่มีความเชื่อเกี่ยวกับปีศาจนักล่า Billy, you know something. What is it? I'm scared, Pancho. Bullshit. แต่เมื่อข่าวซันนี่จะมารับบทในเรื่องเข้าไปถึงหูบริษัททำประกันภาพยนตร์พวกเขาถึงกับทำเรื่องมาแจ้งทางจอห์นแมคเทียเนนว่าทางบริษัทจะไม่ยอมให้พวกคุณจ้างเขาจากพฤติกรรมไม่เหมาะสมของซันนี่ในอดีตคือตอนนั้นเขาเป็นคนที่บ้าพลังครับและชอบอาละวาดถ้าหนังอยากได้เขาจริงๆแล้วก็ต้องจ้างบอดี้การ์ดมาคุ้มกันเขาไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่นหรือก่อความเสียหายระหว่างการถ่ายทำ จริงๆบทของกลุ่มทหารน่าจะมีเพียงเท่านี้กระทั่งการแก้ไขบทของ Predator ทางสตูดิโอต้องการบทหนังอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ดูบันเทิงกว่านี้หน่อยและต้องการนักเขียนผู้ช่วยที่สามารถมาแก้บทหน้ากองได้โจเอลซิลเวอร์รู้จักคนหนึ่งที่เพิ่งเสร็จจากการเขียนบทคู่หูตำรวจ Lethal Weapon คนนั้นมีชื่อว่าเชนแบล็กโดยเจ้าตัวบอกว่าไม่ค่อยอยากจะเข้ามาแก้บท Predator เท่าไหร่แต่ยังไงก็ตามโจเอลซิลเวอร์ก็ตื้อให้เขามาที่กองถ่ายเดี๋ยวหาบทให้เล่นจะได้ว่าจ้างเป็นนักแสดงในเรื่องอีกคนเพื่อหวังว่าเจ้าตัวเล่นอยู่อาจจะอยากแก้บทหน้ากองเชนแบ็กจึงเข้ามารับบทเป็นฮอกกินส์นายทหารตัวเล็กที่ชอบเล่นมุกสปดลใส่เพื่อนร่วมทีมครับโดยมุกส่วนใหญ่เชนแบ็กจะเป็นคนที่อิมโพรไวส์ใส่เข้าไปในบท I said to her, Jace, you got a big Jace, you got a big She said, why did you say that twice? And I said I didn't. โดยนอกจากนี้แล้วเขายังเชิญเดวิดพีเพิลส์ผู้ร่วมเขียนบทเบรดรันเนอร์ให้มาช่วยแก้บทหนังเรื่องนี้ด้วยครับหนังยังร่วมด้วยเอลพีเดียคาริโลในบทของแอนนาสาวตัวประกันที่ทหารนั้นได้ช่วยเหลือออกมาจากพื้นที่ภาพยนตร์มีกำหนดถ่ายทำในปี 1986 ในประเทศเม็กซิโกครับซึ่งก่อนการถ่ายทำทางนักแสดงทุกคนรวมถึงจอห์นแมคเทียเนนต้องเข้าใจถึงชีวิตทหารป่าพวกเขาจึงต้องถูกส่งไปฝึกการเป็นทหารราวๆ1 สัปดาห์ก่อนการถ่ายทำกับแกรี่โกแมนอดีตเจ้าหน้าที่ในสงครามเวียดนามตอนเขาได้เห็นภาพของนักแสดงก็บอกเลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนะหุ่นยังกับนักเต้นบัลเล่ต์ไม่เห็นเหมือนทหารกันเลยการฝึกเริ่มต้นจากความฟิตที่ให้นักแสดงต้องออกไปวิ่งในเมืองเพื่อให้มีแรงใช้เท้าอยู่ตลอดเวลาครับโอเคพวกนี้ตัวใหญ่ก็จริงแต่ในสนามรบถ้าคุณวิ่งไม่ได้ก็จบกันขนาดตัวคุณในสงครามมันไม่สำคัญเลยแต่มีอยู่คนหนึ่งที่วิ่งไล่ตามเขาทันได้เกือบตลอดคนนั้นก็คืออาร์โนซึ่งทำให้เขาเริ่มคิดได้ว่านี่ฉันพานักแสดงมูลค่าเป็นล้านมาวิ่งในเมืองเม็กซิโกที่รถวิ่งไปวิ่งมาเราต้องระวังกันหน่อยแล้วล่ะในการวิ่งทุกวันเมื่อกลับถึงโรงแรมแกรี่ก็จะพาเดินสำรวจรอบๆกองถ่ายและฝึกการใช้ยุทธวิธีทางทหารโดยให้แต่ละคนลองทำดู
โดยเขาจะวิจารณ์ว่าแต่ละคนนั้นทำได้น่าพอใจหรือยังวันหนึ่งมีการให้นักแสดงขึ้นรถและขับออกไปจากพื้นที่20 ไมล์โดยให้พวกเขาหาทางกลับกันเองครับบางวันพวกเขาจะต้องวิ่งฝ่าป่าดิบชื้นจนริชาร์ดชาเวสแอบไปนอนพักแล้วก็ถูกมดแดงราวๆ100 ตัวลุมกัดจนเขาต้องรีบแก้ผ้าแล้วกระโดดลงแท้งน้ำเพื่อสลัดมดออกให้หมดตัวเขาแดงมากจนหมอเม็กซิโกบอกว่าผมไม่เคยเจอคนโดนมดกัดเยอะขนาดนี้มาก่อนมีเรื่องตลกอันนึงในการฝึกฝนฉากจับอาวุธเพื่อยิงปืนในเรื่องครับแกรี่บอกบิลดุกว่าในชีวิตจริงทหารเขายิงเป็นชุดละ6 นัดแล้วเขายิงอีกชุดหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ลำกล้องนั้นละลายถ้าคุณยิงรวดเดียวหมดสายพานลำกล้องจะพังเร็วมากโดยสิ่งแรกที่บิลดุกทำก็คือกดปืนค้างแล้วยิงรัว200 นัดในครั้งเดียวบิลหัวเราะเหมือนคนบ้าจนทีมงานฝึกสอนนั้นขำกันหมดแต่คาร์ลเวสเทอร์บอกว่าการฝึกบางอย่างก็ไม่ได้มีอยู่ในบทซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องฝึกกันเลยแต่มันสามารถสร้างความเชื่อให้พวกเขานั้นเข้าถึงบทบาทการเป็นทหารได้มากขึ้นอาโนเป็นคนหนึ่งที่จริงจังกับการฝึกฝนมากๆครับเขามักจะให้ทีมงานมาฟิตร่างกายกับเขาโดยชอบไปเคาะประตูห้องตอนตี 5เพื่อปลุกให้ทุกคนนั้นไปออกกำลังกายไม่วิ่งก็วิดพื้นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อส่วนเจสซี่บอกว่าวันหนึ่งเขาเห็นสายวัดกล้ามแขนของอาโนเลยเอามาลองวัดแขนของตัวเองแล้วพบว่าขนาดกล้ามแขนของเขาใหญ่กว่าอาโน1 นิ้วมันทำให้เขารู้สึกดีมากๆ And I happened to view Arnold's wardrobe tape, and when my arms taped out 1 inch bigger than Mr. Olympia's, that made Jesse Ventura feel pretty good. แต่สำหรับอาโนนี่เป็นแผนล่อครับให้เจสซี่ตายใจเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวเจสซี่จะมาท้าวัดกล้ามแขนแน่ๆและก็เป็นจริง2 วันต่อมาที่ยิมครับเจสซี่เดินมาหาแล้วก็มาขอท้าวัดว่าแขนใครใหญ่กว่ากันอาโนจึงเพิ่มการเดิมพันด้วยขวดแชมเปญซึ่งคราวนี้กล้ามของอาโนใหญ่กว่าของเจสซี่ถึง3 นิ้วทำให้เจสซี่ต้องเลี้ยงแชมเปญอาโนเขาบอกว่านี้เป็นวิธีการเล่นสงครามจิตวิทยากับนักเพาะกายที่ชอบวัดกล้ามแขนแล้วมันก็ใช้ได้ผลตลอด Chimpanzees, I mean, the psycho trips, they work on everybody, and bodybuilders and also on wrestlers. จอห์นแมคเทเนนบอกว่าในหนังแอคชั่นภูมิศาสตร์มีความสำคัญอย่างมากพวกเขาใช้เวลาทั้งวันทำงานบนเนินเขาเพื่อหามุมที่ถ่ายทอดบรรยากาศป่าในเรื่องและพบว่าภูมิศาสตร์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการถ่ายภาพเลยมันเป็นป่าทึบที่ดูไม่น่าสนใจต้นไม้เยอะมากจนแทบไม่เห็นวิวเขาทีมงานจึงต้องแก้ปัญหาด้วยการตัดใบไม้โดยที่ไม่ทำลายต้นไม้ครับเพื่ออย่างน้อยให้เห็นวิวท้องฟ้าก็ยังดีและช่วงเวลาที่ถ่ายทำนั้นก็ดันเป็นหน้าแล้งมีแต่ความแห้งแล้งและฝุ่นเกาะที่ใบไม้สิ่งที่พวกเขาทำคือต้องสร้างความเขียวชอุ่มของป่ากลับมาโดยการพ่นน้ำไปที่รอบๆบริเวณถ่ายทำล้างฝุ่นออกจากใบไม้ด้วย Showtime, kid. ฉากสำคัญในเรื่องคือการถ่ายทำบุกโจมตีกองโจรในป่าตอนต้นเรื่องครับพวกเขาต้องวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งดูแลโดยคุณเครกแบ็กซ์ลีย์ผู้ควบคุมสตันท์และผู้กำกับหน่วยที่2โดยเขาต้องวางแผนคิวบูใครยิงอะไรนักแสดงเอ็กซ์ตร้าต้องโดนยิงตรงไหนจำนวนกระสุนปลอมที่ต้องใช้จุดระเบิดยังไงบ้างวางแผนการถ่ายทำถึง2 อาทิตย์ด้วยกัน Okay, here we go. Now, by the number. If the gentlemen that are doing the pre-light can get in their position so we can see how long it's going to take, it'd be terrific. I'd like you to run to every mark you have for the pre-light, all right? แมคเทเนนยังแซวว่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนเขายังผมดำอยู่เลยตอนนี้ผมขาวทั้งหัวแล้วเนี่ย You see Craig over there, who's the second unit director? When he started this project, he was black-haired 2 weeks ago. แนวคิดในการทำฉากนี้ไม่ใช่แค่ให้คนดูนั้นเฝ้ามองกลุ่มตัวเอกไล่ถล่มศัตรูแต่เขาอยากให้เหมือนคนดูเป็นส่วนหนึ่งในหาดงกระสุนที่ถาโถมเข้ามาและแน่นอนว่าจะต้องไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการถ่ายทำ Okay, step out on the platform. Billy, stand up, get ready. And action! Well, we've probably got some of the best men in town here, and they're from all different groups, independents. We've got some Hollywood finest. They're really a good bunch. ตัวละครแต่ละตัวจะมีการออกแบบลายพรางการแต่งตัวและอาวุธที่ใช้ให้เป็นคาแรคเตอร์ของพวกเขาครับอย่างเช่นดัชลายพรางน่าจะมีเส้นที่หนากว่าทุกคนเพราะเขาเป็นผู้นำและแข็งแกร่งที่สุดในทีมตัวละครวิลลี่ลายพรางของเขาจะเป็นวอร์เพนให้มีความเป็นชนพื้นเมืองแบบอินเดียนแดง
หรือตัวละครดิลลอนเสื้อผ้าจะแตกต่างกว่าคนในทีมเพราะความเป็น CIA หรือเป็นคนเมืองที่เสื้อผ้าของเขาเหมือนจะซื้อมาจากห้างมากกว่าคนอื่นที่เป็นชุดออกรบแบบจริงจัง What is this fucking Thai business? Oh, come on, forget about my type. แต่มีตัวละครหนึ่งที่พิเศษกว่าคนอื่นก็คือเบรนครับเขาจะได้ใช้อาวุธที่ไม่เหมือนใครในเรื่องก็คือเจ้าโอเพนเลส Payback time. ชื่อเล่นของปืนกลตกแต่งพิเศษ M134 มินิกันที่ถูกสร้างขึ้นพิเศษเฉพาะภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นไอเดียที่ว่าพวกเขาอยากให้มีสมาชิกทีมคนหนึ่งใช้อาวุธที่บ้าคลั่งมากอย่างเช่นปืนกลใหญ่ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์แต่ว่าคราวนี้เราจะให้ทหารราบสามารถหยิบมาใช้เพื่อถล่มศัตรูให้ราบคาบปืนนี้ประกอบไปด้วยแฮนด์การ์ดจากปืน M60 ติดตั้งกลับด้านใต้ลำกล้องของ M134 โดยมีหูหิ้วของรูปทรงคล้ายปืน M16 ติดเข้าไปด้วยน้ำหนักปืนที่หนักมากครับพวกเขาต้องสร้างสายรัดพิเศษเพื่อให้เจสซี่สามารถรับน้ำหนักของมันได้ความเร็วรอบยิงของมันในตอนแรกเป็น 6,000 RPM แต่ต้องลดความเร็วรอบลงให้เหลือ 1,250 RPM เท่านั้นที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการลดแรงถีบของปืนจำนวนมหาศาลให้เจสซี่สามารถประคองปืนได้ขณะยิงและอีกในหนึ่งก็คือประหยัดกระสุนไปด้วยปืนต้องอาศัยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เสียบเข้าเพื่อให้มีพลังงานมากพอที่จะยิงออกไปด้วยโดยพวกเขาจะต้องซ่อนสายเคเบิลต่างๆไว้ในเสื้อผ้าของเจสซี่โดยปืนนั้นจะใช้กระสุน 7.62 คูณ 51 มม. ใส่ได้ประมาณ 500 นัดและยิงได้หมดในเวลาราวๆ 25 วินาทีบิลดุกบอกว่าเมื่อยิงกระสุนเสร็จพวกทีมงานจะมาติดตั้งใหม่และใช้เวลาเติมกระสุนเป็นชั่วโมงเลยล่ะส่วนเชนแบล็กก็บอกว่านี่เป็นไอเดียที่ค่อนข้างที่จะบ้ามากเพราะมันดูไม่สมเหตุผลกันเลยที่ทหารราบบุกเข้าป่าแล้วมาแบกปืนน้ำหนักมากที่น่าจะทำให้พวกเขาเดินทางไม่ค่อยคล่องตัวแต่ยังไงพวกเขาก็ไม่สนเหตุผลหรอกครับพวกเขาคิดว่ามันเท่ดีส่วนเจสซี่บอกว่าตอนยิงเนี่ยมันเหมือนกับเขายิงปืนด้วยเลื่อยไฟฟ้าโดยเจสซี่เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ได้ยิงปืนชนิดนี้เป็นคนแรกบนจอภาพยนตร์ในการถ่ายทำถึงแม้แม็กเชเนนจะเป็นผู้กำกับและมีโปรดิวเซอร์อย่างโจเอลซิลเวอร์และจอห์นเดวิสอยู่ในกองถ่ายด้วยแต่ทีมงานก็มักจะมองเห็นอาโนเป็นผู้นำที่เป็นมิตรและให้พลังแง่บวกในการทำงานเสมอเพราะไม่ว่าจะลุยป่าฝ่าดงโดนยุงกัดมุดโคลนอาโนก็จะพร้อมทำงานเต็มที่มาด้วยพลังใจเต็มเปี่ยมทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องสนุกซึ่งนั่นเองทำให้ทุกคนพร้อมที่จะลุยไปกับเขาด้วย Arnold is my favorite actor in the whole world. It is true. It is true. It is true. เชนแบ็กพูดถึงอาโนว่าเขามักจะสังเกตว่ามีทีมงานคนไหนกำลังทุกข์ใจหรือมีปัญหาในการทำงานอาโนมักจะเข้าไปพูดเพื่อถามว่านายต้องการให้ช่วยอะไรไหมเขาเอาใจใส่กับคนรอบตัวเสมอครับแม้กระทั่งคิวของเขาถ่ายทำเสร็จอาโนก็จะไม่หลบไปพักในรถเทรลเลอร์ของเขาจะสนุกอยู่กับหน้ากองและพยายามหาอะไรให้ทีมงานคนอื่นกินอยู่เสมอแกรี่โกแมนผู้ฝึกสอนนักแสดงก็เล่าว่าวันหนึ่งที่พักกองเขานั่งพักริมหาดอยู่กับคาร์ลสเวเทอร์ขณะที่คาร์ลนั้นกำลังพูดแซวและเลหญิง2 คนอยู่ที่ชายหาดอาโนเดินเข้ามาพร้อมกับชุดว่ายน้ำและบอกว่าเฮ้คาร์ลเมียนายโทรมาน่ะทั้งคู่ต่างขำกันใหญ่ในช่วงกลางถ่ายทำครับทีมงานทั้งหมดต้องพักกองและเดินทางไปยังหมู่บ้านไฮยานิสที่รัฐแมสซาชูเซตส์เพื่อไปร่วมงานแต่งของอาโนกับมาเรียโดยอาโนนั้นใช้แค่เวลา2 วันเพื่อฮันนีมูนและกลับมาทำงานต่อทันทีตอนอาโนกลับมานั้นก็ไม่ไหวมีเรื่องตลกขบขันขึ้นมาอีกริชาร์ดชาเวสเล่าว่าเขากำลังอาบน้ำอยู่แล้วโทรศัพท์ในห้องน้ำก็ดังขึ้นเมื่อเขาไปรับสายปลายสายเป็นผู้หญิงถามว่านี่ใช่ริชาร์ดไหมเขาตอบว่าใช่เธอถามว่าคุณทำอะไรอยู่เขาตอบกลับไปว่าผมกำลังอาบน้ำกำลังดึงตัวเองเล่นทำเอาปลายสายขำลั่นเธอบอกว่าฉันคือมาเรียภรรยาของอาโนคือเธอโทรมาตามเขาเพื่อมากินดินเนอร์ครับเพราะทุกคนรออยู่ที่โต๊ะกันหมดแล้วในช่วงที่กำลังถ่ายทำนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นและมันได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะเมื่อทีมงานได้ส่งมอบชุด Predator ให้กับกองถ่ายผู้กำกับจอห์นแมคเทียแนนถึงกับตกใจและผิดหวังอย่างมากเพราะชุดที่ได้รับมานั้นแย่กว่าที่เขาคิดไว้มากครับ Oh, are we in trouble? คือชุด Predator ที่ได้รับมามันเป็นชุดสีแดงซึ่งมีไว้ใช้สำหรับถ่ายทำฉากล่องหนในป่าเหตุผลที่ใช้สีแดงแทนสีเขียวเพราะฉากส่วนใหญ่นั้นอยู่ในป่าซึ่งเต็มไปด้วยสีเขียว
การใช้สีแดงจะช่วยในการตัดต่อและทำเอฟเฟกต์ได้ง่ายกว่าแต่เมื่อนำไปทดสอบใช้งานจริงพบว่ามันไม่ได้ผลเท่าที่ควรเท่าไหร่กลไกต่างๆที่อยู่ในชุดออกแบบมาไม่ดีทำให้ใช้งานลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการถ่ายทำนอกสถานที่อย่างในป่าซึ่งมีอุปสรรคมากมายและที่สำคัญที่สุดชุดที่ทำออกมานั้นมันดูไม่น่ากลัวเลยแถมคนที่สวมชุดก็มีรูปร่างเล็กเมื่อยืนเทียบกับนักแสดงที่เป็นทหารมันดูไม่น่าเกรงขามเลยสักนิดผู้ที่สวมใส่ชุดนี้คือนักแสดงศิลปะการต่อสู้ชองคลอดแวนแดมที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นพระเอกนักบู๊ในตำนานแต่ในตอนนั้นเขายังคงดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองมีงานอยู่ในวงการฮอลลีวูดอยู่ครับเขาคือคนแรกที่รับบท Predator แต่สุดท้ายก็ต้องถอนตัวไปเพราะหลายสาเหตุที่ไม่แน่ชัดมีหลากหลายเรื่องราวของเขาในกองถ่าย Predator ที่แตกต่างกันออกไปแจ็คกี้เบิร์สบอกว่าชองคลอดมักจะมาที่ออฟฟิศของเธอแล้วโชว์ท่ากระโดดไปมาว่าเขาเจ๋งแค่ไหนเพื่อที่จะให้เธอหางานแสดงให้เขาแต่เธอพิจารณาว่าความว่องไวของเขาความเคลื่อนไหวตัวอย่างรวดเร็วน่าจะเหมาะกับการเป็น Predator ของเรื่องจึงแนะนำโจเอลซิลเวอร์ไปว่าน่าสนใจอยู่นะเพราะในยุคนั้นไม่ค่อยมีนักแสดงศิลปะการต่อสู้ที่เคลื่อนไหวได้แบบเขาเครกส์เบ็กซ์ลีย์ผู้กำกับหน่วยที่2บอกว่าตอนที่แวนแดมได้เจอโจเอลซิลเวอร์จากการเดินสวนกันในโรงแรมสิ่งแรกที่เขาทำคือหันไปหาโจเอลซิลเวอร์แล้วบอกว่าโจเอลดูนี่สิและเขาก็กระโดดแหวกขาตรงหน้าเขาเลยครับว่ากันว่าแวนแดมคาดหวังว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แจ้งเกิดเขาได้เขาเดินทางไปถึงกองโดยไม่ได้สนใจเรื่องรายละเอียดว่าจะต้องทำอะไรบ้างยกเว้นว่าไปกระโดดโลดโผนกระทั่งเมื่อวันที่เขาต้องไปเข้าฉากสวมชุด Predator ตอนนั้นเองแวนแดมเพิ่งได้รู้ว่าเขาต้องใส่หมวกมนุษย์ต่างดาวซึ่งนั่นทำให้จะไม่เห็นใบหน้าของเขาครับและเขาต้องการให้หน้าของเขาปรากฏในเรื่องมีอีกเรื่องที่สับสนในการถ่ายทำคือเมื่อชองคลอสได้เห็นชุดสีแดงครั้งแรกเขาก็โวยวายใหญ่เพราะไม่เข้าใจว่าชุดนี้คือชุดที่ต้องใส่เพื่อสร้างเอฟเฟกต์พลางตัวในภายหลังแต่เขากลับคิดว่านี่คือหน้าตาของเอเลี่ยนจริงๆครับริชาร์ดชาเวสนักแสดงพอนโชเล่าอีกด้านว่าแวนแดมไม่ยอมใส่ชุดจนโจเอลซิลเวอร์ต้องมาขอร้องให้เขาไปช่วยเกลี้ยกล่อมยังไงก็ได้แต่เจ้าตัวยังไงก็ไม่ยอมจนกว่าหน้าของเขาจะได้โผล่ขึ้นกล้องแต่ไม่รู้ทางผู้บริหารทำยังไงเจ้าตัวถึงยอมใส่บิลดุกบอกว่าแม้ทีมงานจะไปปรับเอฟเฟกต์ล่องหนของ Predator ในภายหลังแต่นักแสดงอย่างแวนแดมต้องไปใส่ชุดในป่าร้อนซึ่งทำให้เขาเป็นลมถึง2 ครั้งจนโจเอลบอกว่าแวนแดมเวลาของเราจะหมดแล้วถ้านายจะเป็นลมอีกแล้วก็ฉันคงต้องไล่นายออกหลังจากนั้นอีก2 อาทิตย์แวนแดมต้องเข้าฉากที่ต้องโหนสลิงจากต้นไม้และเขาก็เป็นลมอีกในตอนนั้นโจเอลก็บอกว่านายโดนไล่ออกโจเอลไฮเน็กซ์ที่ปรึกษา Visual Effect บอกว่าเขาอยู่ในรถเทรลเลอร์ของโจเอลวันหนึ่งมีการเรียกแวนแดมให้มาแนะนำว่าคุณเลิกทำท่าต่อยมวยสักทีเพราะตลอดเวลาที่เขาสวมชุด Predator เขาพยายามทำท่าพวกนั้นอยู่ตลอดต้องอธิบายให้เข้าใจว่า Predator ของเราไม่ใช่นักมวยแต่แวนแดมตอบกลับมาว่าผมต้องทำเพราะนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นในตัว Predator จากนั้นโจเอลก็บอกว่างั้นแกก็โดนไล่ออกแวนแดมที่ไม่พอใจอยู่แล้วก็ตอบกลับว่าทำอย่างกับผมสนนั่นแหละเขาก็เดินออกจากกองถ่ายไปเลยครับมีการเล่าว่าแวนแดมได้ปาหมวกเอเลี่ยนทิ้งที่ราคาราวๆ 2,000 เหรียญก่อนที่เขาจะออกจากกองถ่ายผ่านเป็นเวลาหลายปีมากครับที่ยังไม่มีคำตอบที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับแน่กับชองคลอสแวนแดมในบท Predator และเจ้าตัวเองก็ไม่เคยออกมาพูดด้วยตัวเองเสียทีจนในปี 2019 ทางแวนแดมได้เปิดใจครั้งแรกว่าในมุมมองของเขาทำไมถึงถอนตัวจาก Predator เจ้าตัวเผยว่าขณะนั้นแมวมองบอกให้เขาวิ่งไปวิ่งมาและกระโดดให้สูงที่สุดและพวกเขาคงเห็นได้ว่าแวนแดมนั้นกระโดดได้สูงจริงๆจึงให้เขามารับบท Predator เมื่อเจ้าตัวนั้นเดินทางไปถึงออฟฟิศก็โดนจับให้ไปสร้างแม่แบบชุด Predator ครับที่เริ่มจากการเทปูนปลาสเตอร์บนตัวของเขาซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามันทั้งร้อนและอึดอัดเขาโดนลาดไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเหลือเพียงแค่รูจมูกไว้หายใจเท่านั้นเขาต้องทนอยู่ในสภาพนี้ราวๆ20 นาทีและตอนนั้นก็เริ่มตื่นตระหนกว่าอาจจะทำหน้าที่นี้ไม่ได้แน่ๆพอไปถึงหน้ากองเขาทำทุกอย่างตามที่บอกใส่ชุดบ้าๆนี้โดยที่ต้องมีไม้มาต่อขาเขาอีกแล้วต้องกระโดดไปกระโดดมาเขาคิดว่าเขาไม่ไหวแล้วครับเลยจึงบอกโจเอลซิลเวอร์ไปตรงๆว่าเขาคงทำมันไม่ได้และเรื่องราวของเขาก็จบแค่นั้นในหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัว Predator มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทีมงานเห็นตรงกันก็คือเรื่องของชุด Predator นั่นแหละว่ามันแย่มากๆ
การรับผิดชอบทำชุด Predator นั้นพวกเขาได้มอบหมายให้กับทาง Steve Johnson และ Boss Film Studio ซึ่งหนึ่งในนั้นมีทีมงานอย่าง Steve หวังอยู่ในทีมด้วยย้อนกลับไปในการประชุมเพื่อตกลงเรื่องแบบชุดจอห์น แมคเทเนนมาพร้อมกับโจเอล ซิลเวอร์พวกเขาเอาคอนเซปต์อาร์ตของ Predator มาวางไว้บนโต๊ะทีมงานทั้งหมดคิดไปในทางเดียวกันว่ามันดูแย่มากมันมีลักษณะสูงและผอมคล้ายแมลงผสมกับสัตว์เลื้อยคลานสจ๊วตแลนนักปั้นโมเดลของบอสบอกว่ามันเหมือนพวกนักแข่งสปีดเรเซอร์ไม่ก็สัตว์ประหลาดตัวการ์ตูนในไลฟ์แอคชั่นของญี่ปุ่นหรือไม่ก็ไคจูที่อยู่ในเรื่องก็อดซิลล่าการวิพากษ์ของมันที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือส่วนขาครับเพราะว่ามันมีการออกแบบดิจิทิเกรดหรือการเดินหรือวิ่งที่ใช้ส่วนของนิ้วเท้าสัมผัสกับพื้นตัวอย่างก็คือพวกแมวหรือสุนัขปัญหาคือพวกเขาต้องสร้างชุดนี้เพื่อให้ไปถ่ายทำในป่าคือการสร้างหุ่นกลไกหรือชุดให้คนสวมใส่แบบที่ไม่มีเวทีคอยควบคุมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งนั่นก็หมายความว่าทีมงานจะต้องวิจัยพัฒนาหาวิธีสร้างมันออกมาด้วยเทคโนโลยียุคนั้นที่พอจะทำได้ซึ่งทางสตีฟ จอห์นสันเอ่ยขึ้นมาเลยว่าในทางปฏิบัติมันไม่สามารถทำขึ้นมาได้ในจะส่วนหัวที่ออกแบบมาแย่ไม่สนเรื่องความเป็นไปได้หาให้คนนั้นสวมใส่แต่แมคเทนแนนยืนกรานว่าการออกแบบนี้สามารถทำออกมาใช้งานได้จริงการสร้างจึงดำเนินการต่อโดยมีการปั้นหุ่นต้นแบบจำลองขึ้นมาขนาดเล็กโดยคุณจิม คาร์เกลเขาได้ส่งงานให้กับทางคุณสตีฟหวังสร้างหุ่นจำลองขนาดเต็มขึ้นมาอีกทีเมื่อได้หุ่นต้นแบบทางทีมเอฟเฟกต์ก็สร้างชุดจริงออกมาอย่างละชุดคือชุดฮีโร่ที่เน้นรายละเอียดและชุดพรางตัวสีแดงที่เอาไว้ทำสเปเชียลเอฟเฟกต์ล่องหนในการตัดต่อการทำงานของมันคือทีมงานต้องอัดกลไกทุกอย่างไว้ตรงช่วงบนครับเพื่อสร้างกลไกหมุนคอได้360องศาวัสดุนั้นใช้พลาสติกแวคคัมใสเพื่อสร้างพื้นผิวคล้ายโครงกระดูกภายนอกส่วนแขนกับขาที่ยาวกว่าตัวคนใส่นั้นจะต้องควบคุมด้วยสายเคเบิลอุปสรรคคือการที่ต้องถ่ายทำในป่าซึ่งมันทำให้ยากลำบากต่อการควบคุมครับเพราะอย่างในภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนพวกเขาถ่ายทำในสตูดิโอในสภาวะที่สามารถกำหนดและควบคุมกลไกได้ตามต้องการแต่ในป่าที่เปิดโล่งไม่มีเวทีและฉากควบคุมพวกเขาต้องใช้เครนเพื่อยกขากับแขนของมันซึ่งมีข้อจำกัดพอสมควรแถมบทบาทของ Predator ยังต้องมีฉากปีนต้นไม้เดินลุยน้ำแค่คิดหาวิธีใช้งานมันก็น่าปวดหัวแล้วครับคริส เมสันจาก Boss Film เผยว่าข้อตกลงในช่วงแรกของการสร้างชุดเงื่อนไขการขยับตัวฉากแอคชั่นของ Predator มันน้อยกว่าช่วงถ่ายทำมากพวกฝั่งสร้างหนังมีแต่จะเพิ่มฉากแอคชั่นจนเกินขอบเขตที่ชุดจะสามารถทำได้แล้วก็มาโทษว่าพวกเขาว่าสร้างชุดออกมาได้แย่ปัญหาของชุดนี้เองทำให้พวกเขาตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ Boss Film และขอเริ่มต้นใหม่ในการสร้างชุด Predator แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาในการเริ่มใหม่ในทุกขั้นตอนทีมงานจึงต้องสลับการถ่ายทำให้ฉากที่มี Predator นั้นไปถ่ายช่วงหลังสุดแทนถึงแม้ชุดแรกจะโดนยกเลิกก็จริงนะครับแต่เจ้าชุดตัวนี้ก็สามารถเล็ดลอดหลุดออกไปยังหนังฉบับฉายโรงได้เพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่เราจะได้เห็นชุดนี้ปรากฏในเรื่องแบบแวบๆด้วยกับฉากที่แม็กโดนสังหารและเราเนี่ยจะได้เห็นหัวของ Predator เวอร์ชันแรกที่ห้อยหัวอยู่ถูกดึงขึ้นไปจากฉากแต่ปัญหาก็ไม่ได้จบแค่นั้นเมื่อทางผู้บริหารได้มาตรวจการถ่ายทำพวกเขาพบว่าแมคเทียแนนถ่ายทำไปได้ช้ามากๆเกินกว่าที่เวลากำหนดไว้แถมตอนนี้พวกเขาก็เริ่มใช้งบบานปลายกว่าที่ตั้งไว้มากครับการสร้างชุด Predator ใหม่ก็ต้องใช้เงินอีกก้อนที่ไม่ได้เผื่อเอาไว้ในตอนแรกพวกผู้บริหารระดับสูงจะสั่งให้หยุดการถ่ายทำในทันทีโชคดีที่ลอเรนซ์ กอร์ดอนเจรจาเพื่อปกป้องหนังเรื่องนี้ด้วยการให้ทีมงานนั้นเตรียมตัดต่อหนังที่เสร็จไปแล้วครึ่งเรื่องความยาวราวๆ1 ชั่วโมงแล้วมาเปิดให้ลีโอนาร์ด โกเบิร์ตประธานของ Fox ในตอนนั้นให้มาชมครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนใจเขาได้เขามองว่าหนังยังพอมีศักยภาพไปต่อได้อีกและตกลงที่จะเพิ่มงบประมาณให้กับหนังเรื่องนี้ทำต่อให้เสร็จกองถ่ายได้หยุดพักการถ่ายทำไปชั่วคราวเพื่อหาทางออกกับชุด Predator โดยทีมงานได้เรียกใช้บริการของโรเบิร์ต ช็อต โปรดักชั่นส์ที่เคยทำสัตว์ประหลาดและมนุษย์ต่างดาวให้กับหนังของโรเจอร์ คอร์แมนมาทำหน้าที่ปรับปรุงครับโดยการออกแบบส่วนใหญ่นั้นจะให้นักวาดภาพประกอบอลัน มันโลเป็นผู้ออกแบบเบื้องต้นพวกเขาอยากจะแก้ขัดไปก่อนด้วยการนำเอาชุดเก่ามาปรับปรุงใหม่ให้มีความเป็นชุดเกราะอวกาศแต่ก็ต้องล้มเลิกความคิดเพราะการสร้างใหม่น่าจะดีกว่าและดีไซน์นี้มันก็ไม่ได้ดีกว่าของเก่าแต่อย่างใดครับอย่างไรก็ตามทีมบริหารทาง Fox
อยู่ดีๆก็เกิดไอเดียที่จะเอาของที่มีอยู่แล้วมาใช้ทดแทนครับคือการนำเอาซีโนมอร์ฟจากภาพยนตร์เอเลี่ยนมาแทนที่ Predator ในเรื่องโชคดีที่ความคิดนั้นไม่ได้รับความสนใจมากพอจนทำให้มันไม่เคยเกิดขึ้นครับพวกเขาคิดค้นแนวทางใหม่เปลี่ยนรูปลักษณ์อันผอมเพรียวคล้ายแมลงของมันให้มีตัวที่หนาขึ้นใหญ่ยักษ์แสดงความดุร้ายแบบสัตว์ป่าโดยมันสามารถยืนได้ด้วย2ขาพร้อมกับเคลื่อนไหวได้รวดเร็วด้วยการวิ่ง4ขาลักษณะเด่นของมันคือปากขากรรไกรซึ่งจอห์น แมคเทียร์แนนออกจะชอบนะครับแต่ยังไม่ค่อยชอบรูปร่างและท่าทางของมันเพราะต้องการให้มันดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก้าวหน้ามากกว่ามนุษย์ไม่ใช่พวกสัตว์ร้ายเท่าไหร่นักกระทั่งแมคเทียร์แนนชอบภาพวาดนักรบมาไซของจอร์จ เจนเซนและคิดว่าเราควรจะใช้นักรบพวกนี้เป็นพื้นฐานของการออกแบบ Predator พวกเขาจึงเริ่มแนวคิดใหม่ที่ว่า Predator มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นจึงได้ลองผสมผสานความเป็นนักรบชนเผ่าผนวกกับอุปกรณ์ทันสมัยพวกเขาคิดว่ามันน่าสนใจขึ้นมากครับแต่ยังขาดอะไรบางอย่างไปจึงติดต่อไปหา Rhys Baker Special Makeup Effect ที่ทำหนังดังๆมาหลายเรื่องมาช่วยออกแบบแต่ตารางงานของเขาไม่สะดวกที่จะมารับโปรเจกต์ Predator ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้การออกแบบ Predator สำเร็จก็คือ Arnold Schwarzenegger เขาได้ติดต่อ Stan Winston เพื่อนนักออกแบบที่เคยร่วมงานกันใน The Terminator ซึ่งในขณะนั้นสแตนกำลังทำงานใน The Monster Squad อยู่แต่ด้วยคำขอร้องของอาร์โนทำให้สแตนตัดสินใจรับงานออกแบบ Predator ครับหลังจากอ่านบทภาพยนตร์สแตนมีความเห็นตรงกับผู้กำกับจอห์น แมคเทียร์แนนว่า Predator ไม่ควรเป็นเพียงสัตว์ร้ายหรือสัตว์ประหลาดแต่ต้องเป็นตัวละครที่มีมิติมีความคิดและมีรูปลักษณ์ที่น่าเชื่อถือทีมงานของสแตน วินสตันซึ่งปกติจะใช้เวลาเกือบ1 ปีต่อโปรเจกต์ต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านเวลาอย่างมากสำหรับ Predator เพราะพวกเขามีเวลาเพียงแค่6 สัปดาห์เท่านั้นอเล็ก กิลลิสหนึ่งในทีมงานถึงกับตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของงานนี้แต่สแตนตอบกลับด้วยความมั่นใจว่าผมเชื่อว่านี่เป็นหนังที่ยอดเยี่ยมทีมงานส่วนหนึ่งจึงต้องแยกตัวจาก The Monster Squad มาทำงาน Predator การออกแบบส่วนใหญ่นั้นต่อยอดมาจากภาพวาดของอลัน มันโลแต่สแตนนั้นต้องการที่จะตัดเอาดีไซน์ปากขากรรไกรของมันออกจากแบบเดิมครับสแตนเล่าให้ฟังว่าในระหว่างการเดินทางไปญี่ปุ่นกับเจมส์ แคมเมรอนผู้กำกับ The Terminator และ Aliens เขาได้นำเอาสมุดสเก็ตภาพ Predator ไปแก้ไขบนเครื่องบินแคมเมรอนได้สังเกตเห็นและพูดกับสแตนว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นในหนังสัตว์ประหลาดก็คือการที่พวกมันมีปากขากรรไกรซึ่งนั่นก็เป็นการสนับสนุนแนวคิดของอลัน มันโรที่เคยออกแบบไว้สแตนจึงเริ่มทดลองใส่ขากรรไกรในรูปแบบต่างๆจนได้แบบที่ลงตัวที่สุดเมื่อได้รูปลักษณ์ของมันที่ชัดเจนแล้วเขาก็ได้ส่งมอบให้กับทางคุณสตีฟหวังผู้ที่เคยร่วมออกแบบชุด Predator กับบอสฟิล์มนั้นให้คิดลวดลายชุดเกราะที่ Predator จะต้องสวมใส่โดยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดไซไฟของญี่ปุ่นครับหลังจากนั้นเวนสตรองก็ได้รับหน้าที่ให้สร้างหุ่นจำลองตามแบบที่ออกแบบไว้ครับซึ่งเมื่อปั้นแบบจำลองของ Predator เสร็จพวกเขาก็จะพิจารณาว่าอะไรควรอยู่อะไรควรตัดออกรายละเอียดบางส่วนที่ตัดออกก็คือหนามแหลมๆตรงหน้าอกที่แสดงให้เห็นเป็นเหมือนขนหน้าอกของมันครับรวมถึงการให้มันมีลิ้น2 แฉกก็ถูกตัดออกมาถึงตอนนี้พวกเขาคิดว่าทุกอย่างลงตัวแล้วนี่จะเป็นชุดที่นักแสดงใส่มันดูเหมือนมนุษย์และเรียบง่ายและก็เหมาะสมกับการถ่ายทำในกองถ่ายด้วยเราไม่มีข้อจำกัดอะไรในป่าไม่ต้องมีเครนมายกขาหรือมีเวทีมาควบคุมกลไกสแตนบอกว่าบ่อยครั้งที่ทีมผู้สร้างมักมีความคิดอยากจะสร้างสัตว์ประหลาดให้คนดูคิดว่าไม่น่าจะมีคนสวมชุดอยู่ในนั้นได้นะมาทำอะไรให้มันดูทันสมัยล้ำๆแต่เขาคิดว่าเรายังสามารถออกแบบชุดให้เหมือนดูมีคนใส่อยู่ข้างในได้นะแต่ถ้าเกิดเราสามารถออกแบบมันมาให้คนเชื่อในตำนานของมันได้ในฐานะของมนุษย์ต่างดาวมันก็จะพาจินตนาการของคนดูไปถึงจุดที่ลืมไปแล้วว่ามีคนสวมชุดอยู่ในนั้นครับการออกแบบชุดเสร็จสิ้นแล้วและคราวนี้พวกเขาต้องไม่พลาดในการค้นหานักแสดงมาสวมชุดที่ดูร่างใหญ่โตน่าเกรงขามทีมงาน Fox คนหนึ่งแนะนำให้ลองติดต่อเควิน ปีเตอร์ ฮอลล์มารับบทเป็น Predator ไหมล่ะซึ่งบังเอิญว่าเขาอยู่ที่สตูดิโอพอดีเพราะกำลังทดสอบชุด Bigfoot ในเรื่อง Harry and the Henderson เควิน ปีเตอร์ ฮอลล์เป็นนักแสดงที่มีความสูงอยู่ราวๆ7 ฟุตครับคือถ้าให้มายืนกับอาร์โนพระเอกของเราเขาจะกลายเป็นคนตัวเล็กในทันที
สแตนพอได้พบเขาก็เห็นภาพในทันทีเราจะได้คนตัวใหญ่มากๆที่รู้ภาษากายเพราะเขาเป็นทั้งนักเต้นบัลเล่ต์มีความรู้เรื่องศิลปะการต่อสู้อยู่บ้างแถมเป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยคนนี้แหละที่จะต้องมาสวมชุดที่เขาสร้างครับเควินตกลงรับบทพวกเขาจึงหล่อชุดสร้างแม่พิมพ์จากร่างกายของเขาชุดหล่อด้วยโฟมลาเท็กซ์ส่วนฟันของ Predator จะใช้วัสดุเป็นอะคริลิกครับรายละเอียดต่างๆบนตัวจะแกะสลักจากชุดอีกทีแล้วทาสีหลายๆชั้นให้ดูเหมือนเป็นผิวมันๆแบบสัตว์เลื้อยคลานมันจะมีทั้งสีลวดลายของตั๊กแตนทะเลทรายรวมถึงสีของเปลือกกล้วยเก่าๆส่วนหัวของ Predator ถูกออกแบบมาให้สามารถถอดประกอบได้แต่มันจะมีกลไกที่ซับซ้อนเพื่อใช้ควบคุมการขยับที่สมจริงของหน้าตาเช่นการหลีตาที่แก้มหรือการทำแก้มกระตุกรวมถึงการควบคุมขากรรไกรด้วยครับมีปัญหาเล็กน้อยตรงที่ขากรรไกรล่างนั้นเปิดกว้างได้ไม่มากพอพวกเขาจึงแก้ไขด้วยการติดตั้งเซอร์โวมอเตอร์โดยซ่อนไว้ในกระเป๋าเป้ของ Predator เพื่อใช้ในการดึงขากรรไกรได้กว้างขึ้นผมเดดล็อกของมันถูกหล่อแยกและประกอบเข้าไปทีละเส้นดวงตาจะเป็นสิ่งเดียวของนักแสดงที่คนดูสามารถมองเห็นได้พวกเขาจึงต้องใส่คอนแทคเลนส์เพื่อสร้างความน่ากลัวลงไปชุดมีการสร้างทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะครับหลักการทำงานเหมือนกับชุดแรกที่โดนยกเลิกคือมีชุดฮีโร่สมจริงเข้าฉากกับชุดสีแดงทั้งหมดเพื่อใช้ถ่ายทำเอฟเฟกต์พลางตัวแต่รอบนี้ต่างออกไปคือหมวกมีการสร้างแยกเพิ่มครับคือหมวกที่เอาเข้าฉากสตันท์และหมวกที่มีการใส่หน้ากากตรงหน้าที่สามารถเปิดออกให้นักแสดงหายใจได้พวกเขาทดสอบชุดครั้งแรกในสตูดิโอที่ลอสแองเจลิสและพบว่านิ้วของชุดนั้นยาวเกินทำให้เควินแสดงลำบากในฉากที่เขาจะต้องจับอาวุธหรือเครื่องมือต่างๆครับทีมงานจึงต้องปรับให้นิ้วสั้นลงและยังเพิ่มด้วยการติดกลไกทำความเย็นในชุดเพื่อให้นักแสดงไม่ร้อนเกินไปด้วยทีมงานพยายามเพิ่มอาวุธให้กับ Predator ไปด้วยครับเพราะเดิมทีนั้นอาวุธของมันมีเพียงแค่มีดข้อมือและปืนใหญ่ตรงไหล่โดยมีการเสนอให้ใช้หอกกับปืนยิงฉมวกรวมถึงมีอาวุธดาบด้วยแต่ขั้นตอนทดสอบพวกนี้ทีมงานคิดว่ามันเริ่มจะเยอะเกินไปหน่อยร่างกายของ Predator มันเริ่มจะเทอะทะเกินไปแล้วเมื่อโจเอลซิลเวอร์ได้เห็นชุดที่เสร็จสมบูรณ์เขาไม่ชอบครับโดยเฉพาะหน้ากากเพราะเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของ Predator มากไปเขาต้องการให้การเปิดเผยใบหน้าเป็นสิ่งที่น่าลุ้นทีมงานจึงสร้างหน้ากากเหล็กแบบเรียบใหม่เพื่อไม่ให้ผู้ชมนั้นคาดเดาใบหน้าอันอัปลักษณ์และขากรรไกรของ Predator ได้อย่างไรก็ตามหน้ากากแบบเดิมนั้นได้ถูกนำไปใช้ใน Predator 2 ในภายหลังในที่สุดชุดก็เสร็จสิ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1987 ทาง Fox อนุมัติให้เริ่มกระบวนการถ่ายทำต่อได้หลังจากพักการถ่ายทำไปถึง6 เดือนทีมงานสแตนวินสตันต้องส่งมอบและไปดูแลการถ่ายทำชุดเองถึงหน้ากองที่ปาเลงเกครับสถานที่ขุดค้นทางโบราณคดีของเม็กซิโกซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของชายแดนกัวเตมาลาเพื่อถ่ายทำฉากต่อสู้ตัวต่อตัวระหว่างดัสกับ Predator โดยกำหนดการถ่ายทำของพวกเขามีแค่2 สัปดาห์เท่านั้นแต่ไปมาโดนลากยาวต้องอยู่ร่วมถ่าย Predator ไปอีก3 เดือนความยากลำบากของพื้นที่ถ่ายทำนั้นมีมากมายทั้งเสียงปืนของกบฏกัวเตมาลาที่ดังขึ้นในตอนดึกไหนจะปัญหางูบุกเข้ามาในเต็นท์เก็บของสิ่งเดียวที่จะเยียวยาจิตใจของพวกเขาได้คือการแกล้งในทีมงานกันเองให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นและคนที่คิดกิจกรรมสนุกได้ก็คือเชนมาฮานเพราะที่สนามหญ้าโรงแรมมักจะมีกบหนีจากป่ามาอาศัยอยู่ในนี้เป็น100 ตัวเลยครับเขาจึงบอกให้ทีมงานช่วยกันเก็บกบแล้วไปใส่ในห้องน้ำในห้องพักของสแตนวินสตันเมื่อสแตนกลับมาถึงห้องไม่กี่นาทีก็มีเสียงร้องดังออกมาว่ากบใครเอากบมาไว้ในห้องฉันเขาโกรธมากครับเพราะคนที่เจอกบไม่ใช่เขาแต่เป็นภรรยาของสแตนเขาคิดว่าต้องเป็นฝีมือของอาโนแน่ๆเพราะทั้งคู่สนิทกันมากและชอบแกล้งกันบ่อยๆแต่อาโนก็ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เขาซึ่งต้องใช้เวลาถึง10 ปีด้วยกันกว่าที่สแตนวินสตันถึงจะรู้ความจริงว่าเป็นฝีมือของเชนมาฮานไม่ใช่อาโน These are the finest monster makers in the world ถึงแม้เควินปีเตอร์ฮอลจะต้องสวมชุด Predator อยู่ตลอดเวลาแต่จอห์นแม็กเทียร์แนนคิดว่าเราควรให้หน้าของเขามาปรากฏในเรื่องหน่อยจึงมีการเพิ่มบทของเควินเข้าไปให้เป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์ในตอนท้ายเข้ามาครับในช่วงท้ายของการถ่ายทำอาโนต้องมีร่างกายที่เปื้อนโคลนครับทีมงานเริ่มต้นด้วยไอเดียที่จะใช้วัสดุติดบนตัวอาโนเพื่อสร้างลวดลายโคลนที่ดูสมจริงแต่สกอตต์ เอ็ดโดหัวหน้าทีมแต่งหน้า
ได้คัดค้านไอเดียนี้เพราะเกรงว่าอาร์โนจะทนไม่ไหวกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวหากใช้วิธีนั้นทีมงานจึงเปลี่ยนมาใช้วิธีใหม่โดยการนำเอาโคลนมาบดละเอียดผสมกับน้ำและวัสดุที่เรียกว่าเมทิไซด์เมื่อผสมกันแล้วจะได้เนื้อแป้งเปียกที่มีลักษณะคล้ายโคลนแต่มีน้ำหนักเบากว่ามากจากนั้นจึงนำแป้งเปียกนี้มาทาบนตัวอาร์โนอีกทีหนึ่งหลังจากการถ่ายทำภาพยนตร์เสร็จสิ้นขั้นตอนต่อไปคือการทำ Visual Effects ซึ่งโจเอล ไฮเน็กซ์แห่ง R. Greenbelt Associates ผู้ที่เคยร่วมงานกับโจเอล ซิลเวอร์ในภาพยนตร์ซานาดูได้รับหน้าที่รับผิดชอบครับสิ่งสำคัญคือการสร้างเอฟเฟกต์การพลางตัวของ Predator โดยมีโจทย์คือการพลางตัวที่ยังคงมองเห็นได้ทีมงานทดลองหลายวิธีเช่นการทำให้ภาพมัวหรือการพลางตัวแบบภาพหยุดนิ่งลอยไปลอยมาแต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับจนกระทั่งยูจีนมามัตหนึ่งในทีมงานเสนอให้ใช้เอฟเฟกต์จากเครื่องพิมพ์ออปติคอลซึ่งให้การพลางตัวเหมือนกับการฉายแสงทีละเส้นซ้อนกันไปมาคล้ายงูหลังจากทดลองหลายๆครั้งพวกเขาจึงได้ผลลัพธ์ที่ใช้ในภาพยนตร์นอกจากเอฟเฟกต์พลางตัวอีกสิ่งที่ทีมงานต้องทำคือการสร้างภาพในมุมของ Predator พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากโฆษณาฉนวนกันความร้อนที่ถ่ายทำด้วยกล้องตรวจความร้อนจึงตัดสินใจจะใช้วิธีเดียวกันแต่เนื่องจากกล้องตรวจความร้อนในสมัยนั้นมีคุณภาพที่ต่ำและควบคุมทิศทางได้ยากพวกเขาจึงต้องถ่ายทำด้วยกล้องฟิล์มคู่ขนานกันไปเพื่อให้ได้ภาพพื้นหลังที่มีรายละเอียดชัดเจนแล้วนำภาพทั้งสองมาตัดต่อรวมกันในภายหลังสุดท้ายคือเรื่องสีเลือดของ Predator เดิมทีครับพวกเขาตั้งใจจะให้เลือด Predator เป็นสีส้มแต่ในยุคนั้นเทคโนโลยีไม่สามารถสร้างเลือดสีส้มเรืองแสงได้ทีมงานจึงต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวแทนโดยบางฉากที่ถ่ายทำไปแล้วด้วยเลือดสีส้มจะต้องใช้วิธีโรโตสโคปเพื่อเปลี่ยนสีเลือดจากส้มเป็นเขียวโจเอล ซิลเวอร์ผู้สร้างภาพยนตร์มีความต้องการที่จะร่วมงานกับอลัน ซิลเวอร์สตรีทผู้ประพันธ์เพลงชื่อดังจาก Back to the Future มานานแล้วครับเมื่อได้รับโอกาสสร้าง Predator เขาจึงไม่ลังเลที่จะเชิญอลันมาร่วมงานซึ่งเป็นโชคดีที่อลันว่างพอดีหลังจากได้ชมภาพยนตร์ตัดต่อหยาบๆอลัน ซิลเวอร์สตรีทเข้าใจทันทีว่าเขาต้องสร้างสรรค์ดนตรีที่ผสมผสานบรรยากาศของภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกเข้ากับความระทึกขวัญโดยเน้นการใช้วงออร์เคสตราเป็นหลักเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่และส่งพลังให้กับภาพยนตร์อลันได้ออกแบบเพลงหลัก4แบบสำหรับ Predator ซึ่งแต่ละเพลงนั้นจะมีบทบาทในการเล่าเรื่องและสร้างอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างแรกเลยก็คือเพลงธีมทหารเพลงนี้ใช้บ่งบอกถึงตัวเอกของเรื่องที่เป็นกลุ่มคอมมานโดดนตรีจะมีความหนักแน่นและมีจังหวะที่แข็งแกร่งให้ความรู้สึกถึงความมีระเบียบวินัยและพร้อมรบสะท้อนภาพลักษณ์ของทหารผู้เชี่ยวชาญต่อมาคือเพลงที่เมื่อ Predator ปรากฏตัวเพลงนี้จะบรรเลงเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นและความระทึกขวัญดนตรีจะมีความเคร่งขรึมและลึกลับสร้างความรู้สึกถึงภัยคุกคามที่มองไม่เห็นและอันตรายที่แฝงอยู่อันดับที่3คือเพลงแห่งตำนานเพลงนี้จะถูกใช้เมื่อมีการสนทนาเกี่ยวกับตำนานและความลึกลับของ Predator เนื่องจากในช่วงแรกของภาพยนตร์ผู้ชมจะไม่ค่อยได้เห็นตัว Predator ครับเพลงนี้จึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้สึกถึงความน่ากลัวความไม่รู้ดนตรีจะมีความเก่าแก่และให้ความรู้สึกแบบชนพื้นเมืองสร้างบรรยากาศที่ลึกลับและน่าค้นหาคล้ายกับดนตรีประกอบภาพยนตร์แนวผจญภัยในป่าลึกและเพลงที่4คือเพลงแห่งการสูญเสียเมื่อสมาชิกในกลุ่มทหารถูกสังหารเพลงนี้จะบรรเลงขึ้นเพื่อแสดงความเศร้าดนตรีจะมีความหดหู่และโศกเศร้าสะท้อนถึงความรู้สึกตัวละครที่ต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียเพื่อนร่วมทีมในช่วงโปรโมทภาพยนตร์มีเรื่องตลกที่กลายเป็นความเข้าใจผิดอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับที่มาของ Predator โดยมีข่าวลือว่าภาพยนตร์ได้รับแรงบันดาลใจจากมุกตลกในฮอลลีวูดที่ว่าหลังจากภาพยนตร์ Rocky 4 ออกฉายนั้นพระเอกนักมวย Rocky ที่รับบทโดย Stallone
ชกชนะมาทุกคนบนโลกแล้วขั้นต่อไปคงต้องไปให้เขาเนี่ยต่อยกับเอเลี่ยนแล้วล่ะซึ่งมุกตลกนี้แพร่หลายในวงการมากๆครับและมีข่าวลือว่ามันเป็นตัวจุดประกายไอเดียในการเขียนบท Predator ขึ้นมาครับเรื่องนี้ถูกนำไปถามกับโจเอลซิลเวอร์ในนิตยสาร Starlock ฉบับ120โดยผู้สัมภาษณ์ถามว่าข่าวลือนี้เป็นจริงหรือไม่โจเอลตอบติดตลกว่าถ้าเป็นจริงแล้วก็อาโนก็คงเอาชนะซิลเวสเตอร์ในการทำให้มันเกิดขึ้นก่อนบทสัมภาษณ์นี้กลับกลายเป็นต้นเหตุของความเข้าใจผิดทำให้หลายคนเชื่อว่า Predator มีกำเนิดจากมุกตลกนั้นครับทั้งที่จริงแล้วบทภาพยนตร์เขียนโดยพี่น้องจิมและจอห์นโทมัสตั้งแต่ปี 1983 ก่อนที่ Rocky 4 ต้นเหตุของมุกตลกนี้จะเข้าฉายในปี 1985 เสียอีกหลังจากตัดต่อภาพยนตร์เสร็จมีการฉายรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์เวสต์วูดซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากจากผู้ชมในโรงแต่ในทางกลับกันนักวิจารณ์หลายคนกลับวิจารณ์ว่าภาพยนตร์ค่อนข้างน่าเบื่อเป็นเพียงหนังแอคชั่นที่ดีแต่บทภาพยนตร์ค่อนข้างกลวงสิ่งที่นักวิจารณ์มักจะติคือมุกตลกเชิงลามกในช่วงต้นเรื่องว่าไม่เหมาะสมอย่างไรก็ตามคำชมส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่ Visual Effect และการออกแบบ Predator ที่โดดเด่นโรเจอร์ อีเบิร์ตนักวิจารณ์ชื่อดังได้กล่าวถึง Predator ว่ามันดำเนินเรื่องได้รวดเร็วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาได้ยากแม้จะเรียบง่ายแต่ก็แข็งแกร่งและ Special Effect ที่ยอดเยี่ยมก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับบทภาพยนตร์ด้วยฉากแอคชั่นที่เข้มข้นIt is a pure summer action picture. It is 2 hours of excitement. Predator เข้าฉายในวันที่ 12 มิถุนายนในปี 1987 ทีมงานได้แอบไปสังเกตปฏิกิริยาของผู้ชมทั่วไปซึ่งคำวิจารณ์นั้นไม่ได้มีผลต่อคนดูเท่าไหร่นักเพราะผู้ชมต่างส่งเสียงเชียร์และตื่นเต้นกับภาพลักษณ์ของ Predator โดยเฉพาะฉากที่ Predator นั้นถอดหน้ากากเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงมันก็สร้างเสียงตกตะลึงให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากครับUgly motherfucker ภาพยนตร์ทำรายได้เปิดตัวอันดับหนึ่งด้วยรายได้12 ล้านเหรียญสหรัฐทำเงินเปิดตัวเป็นรองเพียงแค่ Beverly Hills Cop 2 ในปีนั้นและทำรายได้ทั่วโลกถึง98 ล้านเหรียญสหรัฐงบประมาณในการสร้างภาพยนตร์ที่ตั้งไว้ในตอนแรกจะอยู่ที่ราวๆ12 ล้านเหรียญเท่านั้นแต่มันบานปลายไปถึง18 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ด้วยความสำเร็จอย่างล้นหลามทำให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายเพราะว่าในยุคนั้นรายรับ98 ล้านในสมัยนี้ก็ถือว่ามากพอสมควรเลยครับบิลดุกบอกว่าหนังมันฮิตจริงๆเพราะว่าเขาไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักว่าใช่คุณจากหนัง Predator ใช่ไหมทั้งที่เขาก็เล่นหนังมานานแล้วนะครับแต่มักไม่ค่อยมีใครจำเขาได้พวกเขาไม่คิดเลยว่าหนังมันจะได้รับความนิยมขนาดนี้การที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ฮิตเกินคาดก็เพราะว่ามันมีสิ่งน่าจดจำอยู่มากมายครับทั้งฉากแอคชั่นต้นเรื่องความลึกลับของป่าที่สำคัญคือรูปลักษณ์ของ Predator พร้อมกับอุปกรณ์ไฮเทคของมันสามารถสร้างความน่ากลัวผสมกับความเท่ให้ออกมาดีได้เรียกได้ว่าผลงานสร้างสรรค์ตัว Predator ได้กลายเป็นอีกหมุดหมายสำคัญของการออกแบบสัตว์ประหลาดต่างดาวให้กับวงการภาพยนตร์ไม่แพ้ซีโนมอร์ฟในภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนฉากน่าจดจำของเรื่องนี้ก็มีอยู่หลายฉากตัวละครในเรื่องทุกตัวล้วนมีแต่คำพูดน่าจดจำทั้งบทพูดลามกของฮอปกินส์ I said, you know, I'd like a little pussy. She said, me too. Mine's as big as a house. คำพูดกึ่งเท่กึ่งติดตลกของเรน You're bleeding, man. I ain't got time to bleed. และวลีเด็ดของอาโน If it bleeds, we can kill it. รวมถึงประโยค get to the chopper ที่ในบริบทหนังนั้นมันควรจะจริงจัง Go! Get to the chopper! แต่ไปมาคำพูดนี้กลายเป็นวลีฮิตประจำตัวเขาในเชิงล้อเลียน Get to the chopper! Get down! คืออาโนเป็นคนออสเตรียครับซึ่งที่นั่นเนี่ยจะใช้ภาษาเยอรมันในการพูดทำให้สำเนียงการพูดของเขามีความเยอรมันนิดๆจนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไป Get to the chopper! Let's get to the chopper! นอกจากรูปลักษณ์ของ Predator ที่กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการภาพยนตร์อีกหนึ่งสิ่งก็คือเจ้าปืน O-Painless ที่เบรนใช้อาวุธปืนกลนี้หลังจากปรากฏใน Predator ก็ได้แทรกซึมลงในวัฒนธรรม pop culture ให้หนังหรือวิดีโอเกมต่างๆต่างเอาไปต่อยอดใช้ตามกันโดยเฉพาะใน Terminator ภาค 2 ที่ยืมปืนจากกองถ่าย Predator ไปใช้ในหนังเรื่องนั้นเลยการประสบความสำเร็จของ Predator ได้ปูทางในการสร้างภาคต่ออีกหลายภาคและทุกวันนี้ Predator ก็ยังได้รับความนิยม
จากผู้คนอีกมากมาย ภาพยนตร์ Predator ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งหนังแอคชั่นในปี 1980 แต่ยังเปลี่ยนแปลงนิยามของคำว่ามนุษย์ต่างดาวในโลกภาพยนตร์ให้มีความซับซ้อนและน่าจดจำโดยกระบวนการสร้างที่เต็มไปด้วยความท้าทายการออกแบบที่โดดเด่นและการเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใครหนังเรื่องนี้ได้สร้างชื่อให้กับทีมงานนักแสดงกลายเป็นตำนานที่มีผลกระทบต่อวงการภาพยนตร์จนมาถึงทุกวันนี้แม้เวลาจะผ่านไปมากกว่า30 ปีแล้วครับแต่ Predator ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้ชมทั่วโลกในฐานะภาพยนตร์ที่บุกเบิกทั้งในด้านแนวคิดและเทคนิคจนกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังอีกหลายเรื่องในเวลาต่อมายังมีสาระน่ารู้ในโลกของเอเลี่ยนและ Predator หรือว่าสกู๊ปเบื้องหลังภาพยนตร์ดูย้อนหลังได้ในช่อง Good Joe ได้เลยนะครับและเรื่องต่อไปอยากจะให้เราทำเกี่ยวกับอะไรล่ะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจก็ง่ายๆเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆของทาง Good Joe ได้ทันทีวันนี้ผมคุณโจ Good Joe ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ